วัสดีครับวันนี้กล้องฟิล์มกับแก๊งมาที่ตลาดเคอร์เกตมาร์เก็ตนะครับวันนี้ผมได้กล้อง Konica C35 มาใหม่นะครับเป็นเลนส์ไฟเดอร์เหมือนเดิมวันนี้ผมใช้ฟิล์ม FP4 นะครับชอบมากถ่ายง่ายไปดูกันโอเคตอนนี้เราถ่ายเสร็จหมดแล้วนะครับไว้เจอกันคลิปต่อไปนะครับบายน้องนกเจอกันคลิปต่อไปแล้วครับวันนี้อ๋อ